Hello，大家，今天要来看的是《The Next Prince》穿越天际靠近你第3集。经过一番周折之后，卡宁小王子总算是跟着恰兰侍卫长回到了祖国艾玛利了。但是回国后不代表一切就尘埃落定了，事实上一切才正要开始，接下来的路只会走得步步惊心。让我们赶快来看看。熹妃回宫，再喊一次。啊，好吧，ท่านนี้คือชาคลีพ่อบ้านส่วนตัวของฝาบาท可是ไม่บอกว่ามีพ่อบ้านวะ他以为对方是什么有权有势的人，向他鞠躬。我才想说，就算是一般普通人，也不会没事对别人鞠躬啊。พูดแบบปกติก็ได้นะครับ กระหม่อมมิบังอาจแต่ผมว่า ฝาบาทให้ชาคลีทำหน้าที่ของตัวเองครับ 现在最懂他的只有恰兰。 กระหม่อมจะนำทางฝ่าบาทไปยังห้องแต่งพระองค์ เพื่อเตรียมเข้าเฝ้าองค์เจ้ามหาชีวิตเพคะค่ะ คุณไม่ไปด้วยกันเหรอ 你换衣服为什么要跟去？ คงไม่สมควรเพคะ ทำไมอ่ะเชิญเสด็จทางนี้ ตามกระหม่อมมาเพคะ 我觉得这个反而有点太为了凸显冲突差异而写了，就算是一般人换衣服也不会跟去呀、สวัสดีครับ Hello 不是，小王子，你如果不想要大家这样对你行礼，你就收敛自己的行为好吗？ ฝ่าบาทอย่าก้มลุกขึ้นมาก่อนเพคะบทเรียนแรกของฝ่าบาท เชื้อพระวงศ์ไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้นเพคะ 都这么多天了，虽然说现在要叫小王子习惯，可能真的是有点太早，可是他应该至少理论上理解这些人是地位比他低的人了吧？ นั่นธงเอมารีเหรอ ใช่แล้วเพคะ 童话故事里的场景全部都浮现在眼前。你这样子介绍这么快也记不住啊！虽然说小王子应该这些故事已经从小听到大了，他爸爸都有跟他讲。 หากฝ่าบาทประสงค์รู้สิ่งใด ถามกระหม่อมได้ทุกเมื่อเพคะ 我也好想要有一个臣子来替我介绍这部剧哦。 เรียกผมแบบปกติก็ได้นะครับ ผมมาที่นี่เพื่อมารอพ่อ ไม่ได้มารับตำแหน่งท่านชาย 塔兰没有警告过你这些话不要这么随意说出来吗？哎，你这次面见国王就不需要先换衣服 ทำให้ตอนนี้ไม่พบคุณทัดนัยพะยะค่ะ 哦 ชายนี่เป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บที่ไหนบ้างหรือเปล่า ท่านชายทรงปลอดภัยดีพะยะค่ะ 不过这次只是来报告工作的啦，那小王子可能是要正式的面见国王。 หลานไปสืบหาเรื่องทัตนายว่ายังอยู่หรือตาย ส่วนเรื่องคนร้ายนั้น คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกัน หนึ่งในคนร้ายเป็นตำรวจของเอมิลีพะยะค่ะ 啊？所以他那天在歹徒身上收到的那个东西是警徽呀、 หลานรีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ยส่วนเรื่องหน้าที่อารักขาคณินนั้นไม่ต้องห่วงกูจะหาคนไปดูแลแทนเอง 哇，我就说吧，他不能这样子随时跟在卡宁身边了。我觉得这个管家可能是一个喜剧角色哦，将来是不是由他负责插科打诨的？看他那个走路的步态，真的很像一部剧里会安排那种负责搞笑的。 นี่คือเครื่องฉายที่พัฒนาขึ้นภายในประเทศเอมมารีของเราเพคะ เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และก็มีอยู่ในทุกเมืองเพคะ 他们国家的制度这么陈旧，但是科技非常的革新。 ถึงแม้เราจะก้าวหน้าขนาดไหน แต่เราก็ยังรักษาประเพณีอันดีงามไว้เพคะ 哎，我才正要讲这个嘞， ที่นี่คือห้องแต่งพระองค์ของฝ่าบาท 好像穿越到童话故事里哦。 การแต่งกายในวัง ต้องแต่งตามระเบียบวัง เทสดีมากเพคะ 我看其他王子也没有穿成那样啊。 ผมขออะไรที่มันน้อยกว่าพวกนี้ได้ไหม
น้อย 管家你故意的吧ชุดนี้ดีไหมเพื่อนค่ะ明明旁边有一件素色的非要拿这一件 เนื่องจากวันนี้ฝ่าบาทต้องเข้าเฝ้าองค์เจ้ามหาชีวิต ทรงแต่งองค์ด้วยชุดนี้นะเพื่อนค่ะ 连音效都响了看来就是这一件了 ผมเปลี่ยนเองได้ ขออภัยเพื่อนค่ะฝ่าบาท ไม่เอา กระหม่อมจะช่วยพระองค์เอง ไม่ต้องผมเปลี่ยนเองได้ 被几个男人强迫换衣服可以啦适合你啦 ฮะยังไม่หมดอีกเหรอ ใกล้แล้วเพื่อนค่ะ ขาดแค่เครื่องประดับ แล้วก็ทรงผมที่เหมาะสม เหมือนตู้ใส่ทองเคลื่อนที่เลย 形容的真好你那一身行头不知道价值多少钱所以卡兰是国王的左右护法之一呀、卡兰在为他感到紧张哦，不知道他能不能表现得好。卡宁的亲生父亲应该也是这么多年后第一次见他吧？不让他们先私底下见一面再公开亮相吗？国王， ผมคานินอัศวเทวาทิน 他的姓氏，然后他的礼数不合规矩吧？国王不介意啦，看到国王笑了，大家才敢起来。 ของด้านนั้นเป็นพ่อของหลาน นั่งสิ 你们不能怪他不合礼数哦，又没有人来教他，还这么着急的就想要带他来面见国王。 ช่างน่ายินดีนักที่หลานคณินยังมีชีวิตอยู่ 哦，对吼、我现在才想起来，这些人现在才第一次知道，原来卡宁还活着， ทวิตเมธาขอแสดงความยินดีด้วยพะยะค่ะ 难怪刚才这么惊讶。 อย่าว่ากระหม่อมขวางเรื่องน่ายินดีวันนี้เลยเดี๋ยวค่ะ 哎呦，果然这是反派哦。 แต่จะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้ คือท่านชายคณิน สายเลือดอสวะเทวาทินตัวจริง 果然都跟熹妃回宫是一样的套路哈，先怀疑血缘关系。 ต้องมีการตรวจ DNA ก่อน ใช่หรือไม่พะยะค่ะ 是这个时代不需要滴血验亲的。 เจ้าชายรัชตาผู้นำแห่งตระกูลผู้ชงพิสุทธิ์ผู้ปกครองหัวเมืองทางตะวันออก 是介绍这些果然是有必要的。 เราได้ตรวจสอบและได้รับผล DNA มาแล้ว เรียบร้อย 什么时候检测过了？什么啦？做这个动画有意义吗？ กระหม่อมจะเชื่อได้ยังไงว่าข้อมูลนี้คือของจริง เจ้าชายรัชตาถ้าหากว่าท่านยังเคลือบแคลงใจอยู่ จะนำไปตรวจซ้ำอีกทีก็เห็นจะได้ พะยะค่ะ ขออนุญาตพะยะค่ะ เจ้าชายชนะ ผู้นำแห่งตระกูลทวิตเมธาผู้ปกครองหัวเมืองทางตะวันตก มีทายาทเป็นธิดาหนึ่งเดียว คือท่านหญิงเอวา 所以那个红色膝下只有一个公主，没有办法去进行继承人之争。 หลังจากนี้เราจะจัดงานเพื่อต้อนรับคณินอัศวะเทวาทินหลานชายของเรา 仔细一想也是哈，国王就是要这么盛大的宣告，我是站在我这个孙子这边的。毕竟还有人打算要暗杀他，国王就是要这种方式告诉大家，我挺他，谁敢动他？现在要来面对这个亲爸爸，还有几个居心叵测的叔叔，跟堂兄弟姐妹。 เจ้าชายวสินทร์ผู้นำแห่งตระกูลมีนานครินทร์เจ้าชายวสินทร์สูญเสียพระชายา 哦， และไม่มีโอรสธิดา 所以说咯，要进行继承权之争的只有2个有儿子的王子，但是，那一个公主后来会不会也参与到争夺之中？目前也打一个问号。我觉得看起来只有机会。吃成这样， อาหารข้างหน้านี่ลูกชอบไหม ถ้าอยากได้อะไรพิเศษเนี่ยก็บอกได้นะ ผมกินได้ทุกอย่างครับ อาหารบนโต๊ะดูน่ากินไปหมดเลย 这些都是他养父从小会做给他吃的，难怪我才想说第一集为什么要把养父做食物的镜头特写的这么仔细，原来就是想要凸显说啊，他做的都是艾玛丽的食物。 อะไรก็เอมารีอ่ะ อาหารนี่ก็เอมารี 结果吃了这个食物更思念自己的养父了。 พ่อผมอยากให้ผมกินอาหารเอมารีได้พ่อเลยชอบทำเมนูนี้กินบ่อยๆครับ
这个亲生父亲先前复杂哦。 และอีกอย่างหนึ่งหลานก็คงพอจะรู้ว่าประเทศของเราเนี่ยมีนักกีฬาฟันดาบที่เก่งที่สุด ผมฝึกซ้อมกับพ่อทุกวันครับ และถือว่าเป็นทายาทที่สามารถจะลงแข่งขันตามธรรมเนียม แข่งขันราชประเพณีฟันดาบ เพื่อนำบัลลังก์มาให้กับพ่อของหลาน จริง ๆ แล้วผมมาที่นี่ เพื่อรอพ่อทัศนัยเท่านั้น ผมขอไม่รับตำแหน่งทายาทและขอไม่เข้าแข่งประเพณีนี้ 唉， ผมเข้าใจ เรื่องแข่งหรือไม่แข่งไว้ว่ากันทีหลัง 还好国王也是一个能有同理心的。他已经换上这个看起来像睡衣的衣服了耶，还要有这么多人伺候吗？压力也太大了吧！啊，在轻松的场合要来见亲生爸爸了。 ผมขอโทษที่พูดออกไปว่าผมจะไม่ลงแข่งนะครับ พ่อเข้าใจนะแล้วพ่อไม่เคยคิดจะบังคับลูกเลย ผมมาที่นี่เพราะผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายผมกับพ่อทัศนัย 啊， เรื่องนั้นเนี่ยพ่อจะช่วยสืบด้วยอีกแรงหนึ่งแล้วกัน 哎呦， ที่ผ่านมาเนี่ยลูกก็ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมามาก ต่อจากนี้พ่ออยากขอโอกาสปกป้องลูกได้ไหม 虽然感觉国王爷爷跟这个爸爸都是好人，但总觉得他们慈祥的有点不太对劲。我现在突然有这种感觉，我不知道为什么，因为他们毕竟都是一些老谋深算的人，然后突然对他好成这样子，我会觉得哦，你们 ท่าน 几 ทั้งสอง 个， คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เจ้ามหาชีวิตจงใจปกปิดเรื่องคดียังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่เหตุการณ์รอบสังหารเจ้าหญิงกุนิตาเนี่ย 哦，你们三个不会要联盟吧？这很可怕哎。 ทรงปกปิดเป็นความลับเพื่อปกป้องหลานคณิน เราคิดว่าเป็นความคิดที่ดี ในเมื่อหลานคณินได้กลับคืนสู่เอมารีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่ง เสด็จลุงคงจะจัดงานราชประเพณีฟันดาบในเร็ววัน ใครจะรู้ใจเจ้ามหาชีวิต ในเมื่อการไปรับตัวเด็กนั้นมาเนี่ย ก็พูดอยู่ไกลๆแล้วว่าอาสวะเทวาทินต้องการที่จะขึ้นครองบัลลังก์ต่อไป 哦，所以他们三个不是国王的儿子哦。 สายได้รายงานข่าวเกี่ยวกับคุณทนายมาว่า บ้านที่คุณทนายอาศัยอยู่ที่อังกฤษ 啊， ถูกเผาจนไม่เหลือซากอีกทั้งในบ้านยังพบศพที่ถูกเผาจนดูไม่ออกว่าเป็นใค 我 ร 靠，这在别的国家你就敢做成这样子哦 ไม่ต้องไปสืบพยานนี่คือศพทัศนัยจริง ？What？不对吧？ ๆ ถ้าคณินยังไม่สามารถตัดสัมพันธ์กับคนเก่าได้ และมัวแต่คิดแต่เรื่องอดีต 哦， เขาจะมาเติบโตแข็งแรงที่เอมิลีนี่ได้ยังไง 我就知道国王的通情达理一定都是假象。 นำข่าวเศร้าของทัศนัยไปบอกคณินด้วย เชื่อปู่แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น 乔兰看起来很沉稳，其实他也是那种有什么心事都写在脸上的哈。哎呦，真的就直接来通知他养父的死讯了。 เขาดำเนินเสียชีวิตแล้ว ไม่ต้องร้องแล้วกูอยู่นี่แล้ว 我现在看这种戏份，我觉得心情好复杂哦。国王这个伪君子，为了盘算自己的利益，导致这种生离死别。唉。 这是他身上爸爸唯一的遗物了吧？啊！可是糖果又不能不吃掉啊，继续放就是放到坏掉啊。这个时候也只有你还陪在他身边。 ในเวลาแบบนี้ฟาบาทไม่ควรอยู่คนเดียว ควรให้ชาคลีมาอยู่เป็นเพื่อน 乔兰，你就不要讲这种话了。 ผมอยากอยู่คนเดียว 我本来还说庆幸你在身边的。 ไม่งั้นคุณก็มาอยู่เป็นเพื่อนผมสิ กระหม่อมจะมาขอทูลลา Fuck。 หน้าที่ของกระหม่อมที่พาฟาบาทมาส่งถึงวังสำเร็จแล้วพะยะค่ะ 哎呦，就不能让他再陪在他身边久一点。 การที่ฟาบาททำแบบนี้กระหม่อมว่ามันไม่เหมาะสมพะยะค่ะ 果然还是很冷酷、很强势。 เราเคยนอนด้วยกันมาตั้งกี่คืนแล้วจะมาไม่เหมาะสมอะไรตอนนี้ แล้วผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณีผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวะเทวาทินใช่หรือเปล่า
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฟาบาท แล้วคุณล่ะอยากให้ผมลงแข่งหรือเปล่าก ระหม่อมอยากเห็นฟาบาทลงแข่งพะยะค่ะ เอ๊ะ แต่ไม่ว่าผมจะเลือกทางไหนคุณจะอยู่กับผมไปตลอดเลยได้ไหม哎呦，天人刚离世，小王子变得特别黏人。乔兰原本真的就只是一个为王室服务的机器人，没想到为这个特别的小王子稍微融化了一点自己的内心啊。面对这样的请求，他现在说不出不哈。 ในอีก3 เดือนข้างหน้า จะมีการจัดพิธีแข่งขันตามราชประเพณี เพื่อแต่งตั้งเจ้ามหาชีวิตคนใหม่ เข้ารับราชบัลลังก์ 哦，所以坎尼，你真的跟卡兰谈完话之后，决定要去争一把了啊？หนีไปเถอะ 哦， ไม่ว่าจะยุคไหนอำนาจก็เป็นของผู้ชนะ 就为了查明杀死养父的真凶，打算去争一把。哦，你也不要走得这么随便好不好？虽然我知道你现在昂首阔步。ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี 已经开始进入状况了。虽然这些礼仪敬礼的姿势还是做得比较生疏。 แต่หลานไม่มีสิทธิ์ลงแข่ง เพราะว่ายังไม่ได้รับการแต่งตั้ง เรื่องของทายาทอัศวเทวาทิน เราจะจัดงานในเร็ววันนี้ 好了，你不要挣扎了啦，绿色。很明显，国王就是站在他那边的。你现在能做的就是想办法扭转阵心啊！ ทำไมหลานถึงไม่มีสิทธิ์เพคะ 哎呦，我就说 แต่ในประ 吧 เพ，ณีไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนลงแข่ง นางต้องเข้าใจนะว่าผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าผู้ชาย 侄女。所以他们虽然没有关系，可是还是以兄弟相称，是吧？这几个王子。 ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ everyone believe that's all 哦，唠英文要争取女权哦。 หลานก็คิดเช่นนั้นเพคะในสมัยนี้ชายหญิงเท่าเทียมกัน เรามาวัดกันที่ความสามารถกันดีกว่า 坎妮娜，我觉得你的观念很好，可是你这样为自己增加竞争对手哎。 ก็เห็นว่าสิ่งที่ท่านหญิงเอวาพูดนั้นก็เป็นความจริง ให้ทายาทของทวิตเมธานั้น สามารถเข้าร่วมแข่งได้ 哦，争取女权虽然利益很好，可是这一段会不会写的有点草率？感觉好像争取女权只要争论几句就可以争取到的。然后我有一个比较疑惑的就是那个蓝色啊，他膝下无子，可是他应该有旁系血亲，把一些侄子、侄女、外甥女的，就是他们家族的继承人，应该是从旁系血亲里面去挑吧？难道他们家族就从此没落了吗？ คนหนึ่งก็จากไป แต่ว่ากลับมาได้เรากับปาฏิหาริย์ 就说他回来之后不容易呀、马上就被找茬了。 โชคชะตาช่างเข้าข้างน้องของพี่ทั้ง2 คนเหลือเกิน มีน้องทั้ง2 คนเข้ามาร่วมการแข่ง ก็คงจะสนุกไม่น้อย 这个拿米有点性格扭曲哦。 วันนี้ thank you นะ 可是日后他们还是竞争对手。终于松一口气了，累死了。嚯！ ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้ 果然吧，国王就是一位伪君子。 มีใครเห็นคุณชลันบ้างไหม กระหม่อมคิดว่า คุณชรันน่าจะไปมหาลัยศิลปะ ไปสอนพะยะค่ะ 没想到哈，卡兰大帅哥18般武艺样样精通啊！ นึกว่าจะเก่งแค่เรื่องต่อสู้อยากรู้ว่าเก่งศิลปะ 人家是武艺精通，你怎么给他讲成擅长打架 พูดสักทีนี่ 啊？我没想到还有你的戏份呢，我就觉得这个朋友太厉害了，他应该不简单。 ได้มาจากคนร้ายตอนที่โดนตามตัวที่ยังคิด บัตรปลอมหรือเปล่า กูเช็คมาแล้ว แล้วมันจะสร้างหลักฐานมัดตัวเองไว้ทำไมวะ 哎呦，所以这个是故意带在身上误导的线索。 โอเคเดี๋ยวเช็คให้แค่นี้มึงจะเรียกกูกลับมาทำไมวะเนี่ย 哦，回来，所以他其实也是 เอมารี的人，跑到泰国去住。 กูอยากให้มึงช่วยตามสืบหาคนหน่อยได้ไหม 哦， คือกูอยากให้มึงตามหาท่านในทหารที่ดูแลท่านชายคณินที่ยังคิด แต่เรื่องเนี้ยต้องสืบให้เป็นความลับที่สุด
谢谢你，灿烂，还愿意为了卡宁做这些努力。What？ 有人在偷听？哈？难怪我想说哪一个家伙这么菜鸟。พระบาทคุณจะถามผมใช่ไหมผมมาที่นี่ได้ยังไงผมก็มาตามหาคุณชลันพิทักษ์เทวาสิ 可爱。เราต้องหาตัวท่านชายคณินให้เจอให้ได้เพื่อความโด่งดังของสำนักข่าวเรา Oh my god！ รู้ได้ยังไงว่าท่านชายคณินเขาอยู่ที่นี่ข่าวเลยหรือเปล่า不对吧？你们应该要躲进厕所里呀、我还牵自己的手指，小王子愣住了哈，都忘了要闭上眼睛。เอารถมาเจอที่ทางออกเลย เอาออกมาเลย 小王子，你把你的连衣帽戴起来了。哎，安妮怎么也在 กระ 这 หม่อ？มว่าเราต้องรีบกลับวังโดยด่วน มีคนจำหน้ากระหม่อมได้ 哦，原来是这样哦。结果敌人都还没有向你们进攻，你们先给自己惹出一个麻烦，然后又来制造这个浪漫的逃亡。กระหม่อมขอตัวก่อนพะยะค่ะ 送回来就要离开了，他本来很开心，终于找到他了。 คุณจะไปไหนคืนนี้อยู่ที่นี่แหละ อยู่ด้วยกันแค่นี้ไม่ได้เหรอ 哎呦， ขออภัยฟาบาทกระหม่อมหมดหน้าที่ตรงนี้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณไม่มีสิทธิ์ไปไหนทั้งนั้น คุณ 小王子第一次使用他的王子权限，就是想要命令他，结果也不能。 ขอพระทัยเสด็จปู่ที่เข้าใจหลานพะยะค่ะ หลานแทบไม่รู้จักใครที่นี่เลยจริง 哎呦，现在真的是要指派他正式陪在小王子身边了。 ๆ ให้ชรันอยู่เคียงข้างเรา เป็นองครักษ์ประจำตัวของเรา นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราเห็นด้วยกับเรื่องนี้ 得意的嘞，怎么样，卡宁？第一次使用了自己的王子权限，感受不赖吧？ ผมมีเรื่องอยากคุยกับชลัน2 คนน่ะไม่ชินกับชีวิตที่เป็นอยู่แบบนี้เลย ถ้าคุณไม่พอใจอะไรหรือเปล่า 坎宁以为他们2个私底下四下无人就会切回之前的相处状态，结果没有。 กระหม่อมคิดว่ากระหม่อมไม่ควรใช้คำสามัญชนคุยกับพระองค์ ต่อไปนี้กระหม่อมจะทำเรื่องนี้ให้ถูก และหวังว่าฟาบาทเองจะหวังพระองค์ไหม ไม่ ผมจะพูดแบบนี้ และผมขอสั่งคุณในฐานะท่านชาย ให้คุณพูดกับผมแบบปกติ หวังว่าคุณคงไม่กล้าขัดคำสั่งท่านชาย 好命哦，小王子。 ผมอยู่ที่นี่ต่อเพราะอยากสืบเรื่องพ่อ คุณต้องช่วยผม คิดว่าคงจำได้เนาะ 他有在帮你啦，只是有些事还不能让你知道。 ทุกคนได้รับสารใหม่จากเจ้ามหาชีวิตแล้วหรือยัง 我还视讯哦。 แต่ชลันจะเป็นองครักษ์ได้จริงเหรอ ไม่เคยฝึกฝน ไม่เคยจับอาวุธ โตขึ้นมาก็เป็นครูสอนศิลปะ 真的假的？他们不知道恰兰的战斗能力哦。 พิทักษ์เทวา ก็จะได้กลับมาเป็นองครักษ์อีกครั้งหนึ่ง 所以恰兰其实是个没落的家族的继承人吗？ ฉันได้ยินมาว่าท่านชายคณินเนี่ยเป็นทายาทตัวจริงแล้วก็ 坎宁的回归已经是个 hot issue 了，在他们王国。啊？ ในอดีตบรรพบุรุษของชาวเอ็มมาลีชื่นชอบงานเลี้ยงสังสรรค์และการเต้นรำเป็นอย่างมาก 你们还得人工配音哦！我刚刚才说什么？这个管家一定是个喜剧角色 เรียนคู่ 啊，所以他得练舞了。 ในสอนผมหน่อยครับ 哎，不对吧？你想教他跳舞，怎么会带他来到这个地方？看起来像图书馆。 ไม่ต้องกวักเพ่ค่ะ แค่ตั้งมือเฉยๆเพ่ค่ะ 那你要讲解啊！哎，如果这个舞会是你们王室这么重要的活动，没有一个专门教跳舞的地方 เรา 吗 จะ？เริ่มกันที่ข่าวเพ่ค่ะแอนและในวันนั้น ข่าวของท่านชายก็จะลงไปทั่วทั้งโซเชียลกระหม่อมจึงอยากให้ท่านชายเตรียมความพร้อมในเรื่องของการตอบคำถามสื่อให้ดี แล้วก็วางตัวให้สมฐานะ กับการเป็นท่านชายคณินอัศวเทวาทินเพ่ค่ะ 听到这个消息，心都慌了。身为王室，有好多莫名其妙的行事规则需要去遵守吼。哎呦，
由你负责 solo 哦。从歌声到颜值都特别出挑哦，还被某一位王子盯上了，是不是？看来这边也有一对 CP 哦。所以这些平民见到陛下不需要行礼干嘛的，直接拿起相机就拍照哦。有啦，有行礼，拍完照才行礼。และนี่คือหลานชายของเราคณินอัศวะเทวาทิน 这是你第几次亮相了？真的是穿得很 fancy。受封之后，你就正式加入战争了，小王子。这手势是什么意思啊？哎呦，绿色，你这个手拍手有点慢哦。我从第1集的时候我就说这个国王殿下挺自私的，都没有要事先通知这个流落在外的小王子，让他知道说他其实真实身份是个王孙，就这样子莫名其妙派一个侍卫过去通知他，就把他带回来。当时我就批评过他很自私，但是当时其实我也没有多想，我就觉得说这就是一个陈旧的制度、陈旧的观念嘛。对于那些王室来说，绝对是继承权比什么东西都还要更重要，所以在他的观念里，自然而然就觉得我叫你回来，你自然就应该回来呀，这是关乎继承权的大事。总而言之，当时我并没有把这个国王想得多坏，但是现在狐狸尾巴露出来了，是他就是个伪君子，可以说是为了要把继承权交棒给自己的儿子，不择手段。不过虽然这部剧已经很明显有意要把国王塑造成伪君子，但是目前为止这个国王也没有真的做什么多坏的事情，所以先不要把他批评得那么凶，等到后面他真的干了什么极大的恶事，我们再来批评他。那当然，对于那些蓝色、红色、绿色的王叔也都是一样的道理。这一集好像又登场了一个比较重要的人物，就是站在合唱团中央唱 solo 的那一位的颜值跟歌喉，虽然歌喉不一定是他的，他可能是配音的，但是总而言之，在剧里的设定，他的颜值跟歌喉都是鹤立鸡群的存在。然后 Net 演的那个王子，虽然本集没有给他特写，可是从仅有的几个镜头也可以感受到他紧紧的盯着他看，所以这可能是第2对副 CP。我们稍微观察一下，最后的最后，既然恰兰现在被卡宁设计，让他成为了自己的贴身侍卫了。什么时候2个人可以真正以平等的方式去相处，那就太好了。这2个人呢，虽然卡宁的地位更高，毕竟他是王子嘛，可是很明显2个人的关系主导权握在卡宁手上，因为卡宁手握着一把很厉害的武器，也就是整个国家的规矩。他就这样子利用规矩来压小王子，让他不得不遵守所谓的尊卑伦理。这部剧居然都写到了女权议题，那什么时候可以把这个刻板的封建制度给打破，那就太好了。行，这集就看到这边。如果还想继续看这部剧的影片，别忘了在底下按个赞并留言告诉我。下次见，拜拜。